ค่ะมาพบกับมะเมียเอนะคะกับ Cooking Everyday สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะทำเป็นเกี๊ยวน้ำกันค่ะต้องบอกเลยว่าแรงบันดาลใจของเมนูวันนี้ก็คือละครเรื่องเมีย 2018 ทำให้อยากจะทำกินขึ้นมาทันทีเลยนะคะวัตถุดิบของเราในวันนี้ก็จะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะก็จะมีพระเอกของเราก็คือแผ่นเกี๊ยวนะคะใช้ของยี่ห้อนี้เนี่ยแป้งเขาจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะก็มีกุ้งค่ะเกี๊ยวเราจะมาใส่กุ้งด้วยนะคะมีหมูสับที่สับเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีกระเทียมตัวนี้เนี่ยเราจะมาแบ่งเป็นกระเทียมเจียวนะคะเอาไว้คลุกกับเกี๊ยวที่เมื่อเวลาเราลวกเสร็จแล้วจะได้ไม่ติดกันนะคะผักชีนะคะแล้วก็ต้นหอมหั่นฝอยๆแป้งมันนะคะน้ำเย็นเจี๊ยบเอาไว้ใส่ตอนที่เราสับหมูแล้วก็มีผักกวางตุ้งนะคะผักกวางตุ้งเอาไว้ทำเป็นน้ำซุปส่วนเครื่องปรุงก็จะมีเบกกิ้งโซดานะคะมีน้ำตาลพริกไทยซอสปรุงรสนะคะซอสหอยนางรมแล้วก็น้ำมันงาค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำไส้แบบง่ายๆกันนะคะเราจะมาทุบรากผักชีกันนะคะหรือถ้าเพื่อนๆเอามาปั่นก็ได้นะคะแล้วเรามาสับรากผักชีนะคะให้หยาบๆแล้วเดี๋ยวเราไปปั่นกับกระเทียมที่เราเตรียมไว้นะคะเรานำรากผักชีนะคะเอาไปตำรวมกับกระเทียมแบบนี้ค่ะใช้ประมาณ1 ช้อนโต๊ะนะคะแล้วเราจะเทลงไปในชามผสมของเรานะคะแบบนี้เลยในส่วนของเนื้อกุ้งนะคะเราจะมาทุบแบบนี้เราจะมาตัดก่อนนะคะแล้วก็มาทุบแค่ให้เขาแบนๆแบบนี้แล้วก็หั่นแค่นี้ก็พอค่ะเพื่อที่เวลาเราผสมแล้วเนี่ยก็จะได้ยังมีเนื้อของกุ้งอยู่แบบเน้นๆนะคะไม่ได้เป็นเศษกุ้งให้พอจับได้ว่ามีเนื้อของกุ้งอยู่ในเกี๊ยวน้ำของเรานะคะส่วนมันเราก็เทใส่เข้าไปได้เลย เรานำกุ้งที่สับหยาบเมื่อสักครู่นะคะมาผสมกับหมูสับนะคะหมูสับเราก็จะใช้ประมาณเท่านี้นะคะใช้แบบกะเอานะคะแล้วเราก็มาคลุกผสมกันนะคะเรานำมาคลุกกับรากผักชีกระเทียมที่เมื่อสักครู่เรานำไปปั่นให้เขาหยาบนะคะแล้วก็ใส่พริกไทยค่ะพริกไทยก็ประมาณนี้แต่ถ้าไม่ชอบกลิ่นพริกไทยก็อาจจะใส่นิดเดียวหรือไม่ใส่เลยก็ได้ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่ซอสหอยนางรมค่ะก็จะใส่ประมาณสัก1 ช้อนโต๊ะนะคะแบบนี้
ก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะน้ำตาลประมาณ1ช้อนชานะคะน้ำมันงาก็นิดเดียวก็พอเบกกิ้งโซดาใส่ลงไปแค่ประมาณหยิบมือเดียวก็พอนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะใส่น้ำแข็งลงไปใส่น้ำเย็นนะคะเย็นจัดลงไปผสมพร้อมกับแป้งมันที่เรานำมาละลายน้ำแล้วก็ใส่น้ำแป้งมันลงไปนะคะแค่ประมาณ1ช้อนก่อนนะคะแล้วเราก็มาคลุกค่ะเราก็จะนวดไปเรื่อยๆนะคะนวดแล้วก็ตบแบบนี้ได้นะคะค่อยๆนวดค่ะเพราะว่าถ้าเรามีเครื่องปั่นก็จะทำให้เขาเหนียวได้เร็วขึ้นแต่ว่าถ้าเราไม่มีเครื่องเนี่ยเราก็ใช้วิธีการคลุกผสมแบบนี้ไปใส่ต้นหอมลงไปหน่อยค่ะก็ผักชีนิดนึงผักชีอาจจะใหญ่ไปนิดนึงนะคะ เราก็มาผสมกันเราจะมาทำทั้งเกี๊ยวน้ำแล้วก็เกี๊ยวทอดกันนะคะก็จะเย็นๆค่อยๆคลุกไปทุบไปคลุกไปทุบไปแบบนี้ ก็ตีไปแบบนี้นะคะเพื่อให้เขาเหนียวถ้าเพื่อนๆมีมันหมูใส่เข้าไปเพิ่มความนุ่มละมุนให้กับตัวเกี๊ยวของเราแต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะเพื่อสุขภาพเนาะแล้วก็จะไม่ได้ใส่มันหมูเข้าไปประมาณนี้ก็พอแล้วล่ะค่ะ
นี่เลยไส้ของเรานะคะก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะสังเกตว่า texture ก็จะค่อนข้างเหนียวเลยทีเดียวเอาละค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปห่อไส้กันนะคะเราก็จะมาห่อเกี๊ยว2แบบนะคะแบบที่1ก็คือจะทำเป็นรูปแบบนี้นะคะแล้วก็อีกแบบหนึ่งเนี่ยเราก็จะมาพับครึ่งเลยพับเป็นสามเหลี่ยมเลยแล้วเราก็อาจจะตัดขอบทิ้งก็ได้เพื่อความสวยงามปึ๊บอย่างนี้นะคะแต่ขออนุญาตไม่ตัดเนาะเสียดายของ นะคะก็จะประมาณนี้แบบนี้แบบสามเหลี่ยมที่ข้างนอกก็จะนิยมกันแล้วก็แบบนี้เนี่ยก็คือจะเป็นแบบที่เราใช้กับเครื่องไดโซะแบบนี้เนาะแต่ว่าถ้าเราจะใช้เครื่องมือตัวนี้เนี่ยเราต้องมาตัดเป็นกลมๆก่อนคือถ้างั้นเนี่ยเราก็แปะแบบนี้เลยก็ได้เนาะนะคะไม่ต้องไปซื้อเครื่องหรอกค่ะเปลืองขออนุญาตไม่ตัดขอบนะคะเพราะว่าเสียดายเราก็จะกินแบบนี้เลยโอเคเราจะทำประมาณนี้นะคะคือจะทำเป็นเกี๊ยวน้ำด้วยแล้วก็เอามาแบ่งทอดด้วยส่วนไส้เนี่ยเราก็ใช้ไม่หมดนะคะก็เก็บเอาไว้ในตู้เย็นก่อนแล้วเดี๋ยวทำในครั้งต่อไปค่ะเดี๋ยวเราเริ่มมาทำน้ำซุปกันเลยนะคะหลังจากที่เราทำเกี๊ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำน้ำซุปนะคะแล้วก็จะทำบะหมี่เกี๊ยวด้วยนะคะบะหมี่เกี๊ยววันนี้เราก็จะใช้เป็นเส้นราเมงนะคะมาลวกน้ำก่อนนะคะเราจนน้ำเดือดแบบนี้นะคะเราก็จะนำเส้นที่เมื่อสักครู่เรามากระจายตัวออกจากกันแล้วก็นวดเขาเล็กน้อยเอาลงไปลวกนะคะพอครบ5นาทีนะคะเราก็ลองดึงเส้นมา1เส้นก็ได้ค่ะแล้วลองมาชิมดูว่ามันนุ่มแล้วหรือยังนะคะพอเราชิมแล้วนะคะเส้นมันโอเคแล้วก็ตักใส่ในน้ำเย็นที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะแล้วก็ลวกลูกชิ้นนะคะลูกชิ้นเนี่ยก็ไม่ต้องลวกนานนะคะลวกแค่พอประมาณเพราะถ้าลวกนานเนี่ยตัวลูกชิ้นมันจะนิ่มเกินไปเดี๋ยวเราจะมาลวกเกี๊ยวกับลวกผักกันต่อนะคะเวลาเราลวกเกี๊ยวเราก็จะใช้เวลาไม่นานนะคะแค่เขาลอยๆก็ใช้ได้แล้วค่ะโอเคค่ะแค่นี้ก็ตักขึ้นมาได้เลยค่ะเราจะมาใส่น้ำมันกระเทียมเจียวเข้าไปนะคะเพื่อไม่ให้ตัวเกี๊ยวเนี่ยเขาติดกันเกี๊ยวของเราก็จะมีความนุ่มใสละมุนแบบนี้หอมมากนะคะนี่กลืนน้ำลายด้วย
น้ำซุปของเราได้ทำเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็คืออันเนี้ยตุ๋นไว้ประมาณ3 ชั่วโมงแล้วนะคะน้ำซุปก็จะมีส่วนผสมของหัวไชเท้ากระดูกอ่อนแล้วก็ซีอิ๊วขาวแค่นั้นเองค่ะเรามาใส่ทุกอย่างลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีก็พร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยนะคะเส้นราเมงของเราก็พร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยนะคะเราก็จะใส่ผักที่เมื่อสักครู่เราลวกลงไปหรือเราจะเอาลงไปใส่ในน้ำซุปเมื่อสักครู่ทีก็ได้นะคะกระเทียมเจียวนิดหน่อยค่ะเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะเกี๊ยวน้ำนะคะถ้าอยากกินเกี๊ยวน้ำก็ไม่ต้องใส่เส้นแต่ว่าถ้าอยากได้ราเมงก็ทำแบบเมื่อสักครู่เรียบร้อยแล้วค่ะง่ายไหมคะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายดูสิ